ที่นี่คือมหาวิหารที่สวยงามหรือกับดักนักท่องเที่ยวกันแน่ค่ะเหมือนเดินหลุดเข้ามาในยุคกลางแบบนั้นเลยนะคะร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะร้านเหล่านี้มีเจ้าของอะแค่คนเดียวสวยมากเลยค่ะไข่เจียวราคา 1,600 บาทค่ะเรากำลังจะเดินทางไปที่หนึ่งในมหาวิหารที่สวยงามที่สุดในโลกอายุกว่า1,000 ปีโดยวิหารแห่งนี้ตั้งอยู่บนกองหินแกรนิตกลางอ่าวที่มีกระแสน้ำขึ้นน้ำลงรุนแรงที่สุดในโลกในเวลาที่น้ำขึ้นจะไม่มีใครสามารถเดินทางมาที่มหาวิหารแห่งนี้ได้แต่ในเวลาที่น้ำลงพื้นที่โดยรอบจะกลายเป็นทรายดูดแสนอันตรายทำให้กว่า1,000 ปีคนที่ต้องการเดินทางมาที่นี่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายค่ะวิหารแห่งนี้คือมงแซงมิเชลซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมติดอันดับโลกในแต่ละปีมีคนกว่า 3.5 ล้านคนหลั่งไหลเข้ามาและมีเงินหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากจากวิหารโดดเดี่ยวกลางน้ำมีร้านอาหารและที่พักอยู่ไม่กี่แห่งแต่วันนี้ที่นี่มีร้านอาหารผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดมีที่พักมากมายและมีร้านขายของที่ระลึกเป็นจำนวนมากโดยคนสำคัญที่เปลี่ยนให้สถานที่นี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคืออดีตนายกเทศมนตรีโดยเขาคนนี้นะคะเคยมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวด้วยค่ะหลายคนที่เคยได้มาเยือนวิหารมองแซงมิเชลเมื่อหลายปีก่อนและได้กลับมาในวันนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวิหารมองแซงมิเชลวันนี้ได้กลายเป็นเหมือนกับดักนักท่องเที่ยวไปแล้วจะจริงหรือไม่จริงยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปพิสูจน์กันว่าที่นี่คือมหาวิหารที่สวยงามหรือกับดักนักท่องเที่ยวกันแน่ค่ะแต่ที่ไม่ใช่กับดักแน่ๆก็คือ Skin Sista สูตร Active กันแดดที่มิมพกมาที่ฝรั่งเศสด้วยนะคะตอนนี้นะคะ Skin Sista เนี่ยเขาออกกันแดดใหม่มา2สูตรนั่นคือสูตร Active แล้วก็สูตร Ultra Block นะโดยนี้นะคะเป็นสูตร Active สังเกตได้จากแถบสีฟ้าเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งเล่นกีฬาว่ายน้ำที่ต้องเจอน้ำเจอเหงื่อเยอะๆเพราะสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ถึง120 นาทีเลยค่ะเนื้อบางเบาไม่วอกไม่มันเยิ้มทาแล้วหน้าไม่ลอยทาเยอะแบบ2 ข้อเลยนะคะเนียนกริบบางเบานะคะหน้าไม่มีวอกไม่มีมันไม่มีรอยเลยนะอันนี้คือสูตร Active ส่วนอันนี้คือสูตร Ultra Box ที่ใช้ได้ทุกวันสำหรับกันแดดแล้วก็กันแสงจากหน้าจอจะผิวมันเป็นสิวก็ใช้ได้นะคะ2สูตรนี้มีขายที่วัสันต์ Shopee แล้วก็ Lazada แต่ถ้าใครอยากลองก่อนก็ไปซื้อแบบซองมาลองได้นะคะเอาเป็นว่าหน้าพร้อมแล้วเราพร้อมลุยไปกันเลยค่ะอันนี้เรามาอยู่ที่ลานจอดรถของมองแซงมิเชลนะคะคือการที่เราจะเข้าไปที่มองแซงมิเชลซึ่งอยู่ทางนู่นเนี่ยนะคะเราจะต้องมาจอดรถก่อนเนาะแล้วหลังจากจอดรถเสร็จเนี่ยเราก็จะขึ้นรถบัสเข้าไปกันค่ะหรือจะเดินก็ได้อันนี้คือแล้วแต่เลยตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากลานจอดรถใหญ่มากเดี๋ยวเราไปต่อคิวขึ้นรถบัสกันค่ะรถบัสมาจอดแล้วนะคะก็จะจอดก่อนถึงมองแซงมิเชลประมาณแบบนิดนึงอะไรเงี้ยเราจะเดินเข้าไปกันค่ะด้านหลังของมินนะคะคือวิหารมองแซงมิเชลค่ะทุกคนโดยวิหารแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่11จนถึงวันนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าปีแล้วนะแต่ความพิเศษของมหาวิหารแห่งนี้ที่ทำให้คนจากทั่วโลกหลั่งไหลมานะคะก็คือว่ามันถูกล้อมรอบด้วยทะเลค่ะและในเวลาที่มันไม่ถูกล้อมรอบด้วยทะเลเนี่ยมันก็ถูกล้อมรอบด้วยทรายดูดค่ะทุกคนอย่างนี้
สร้างมองแซงมิเชลคือยังไงสร้างบนทรายหรือเปล่าหรืออะไรไม่ใช่ค่ะมองแซงมิเชลแห่งนี้นะคะสร้างอยู่บนหินแกรนิตซึ่งเกิดจากการเย็นตัวของแมกมาที่ผุดขึ้นมาจากแกนโลกค่ะโดยในตอนนั้นเนี่ยนะคะเจ้าหินแมกมามันผุดขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วมันก็ค้างอยู่กลางแนวเทือกเขาแต่เพอิญแนวเทือกเขาเนี่ยเป็นหินที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายก็เลยทำให้เมื่อเวลาผ่านไปในแนวเทือกเขาหายไปหมดเหลือแต่หินแมกมาก้อนนี้เอาไว้ค่ะแต่ต่อมานะคะคล้ายกับสถานที่สำคัญหลายแห่งบนโลกที่สร้างยากๆเนี่ยแรงบันดาลใจในการสร้างมหาวิหารมองแซงมิเชลก็มาจากการฝันค่ะทุกคนโดยบิชอปอัลเบร์ตดาวองเนี่ยนะคะเขาก็ได้นิมิตถึงนักบุญปีเตอร์เนี่ยที่เข้ามาเข้าฝันเขาบอกว่าเธอจะต้องสร้างมหาวิหารแห่งนี้โดยเขาฝันถึงนักบุญปีเตอร์เนี่ยซ้ำๆจนในที่สุดในปี708นะคะท่านก็เลยมางั้นเดี๋ยวเราจะมาสร้างมหาวิหารแห่งนี้กันและตั้งแต่นั้นมานะคะวิหารนั้นเนี่ยจากเริ่มต้นเป็นโบสถ์หลังเล็กๆก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี่แหละค่ะแต่เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานนี้เข้าไปกันเลยค่ะก่อนหน้าที่จะมีการสร้างสะพานที่เราเดินอยู่นี่นะคะบริเวณรอบๆเนี่ยเวลานักท่องเที่ยวเขาจะมาเที่ยวเขาก็จะมาจอดเนี่ยตามพื้นแห้งๆตรงนี้นะคะจากนั้นก็รอเวลาที่น้ำมันลงพอน้ำลงปุ๊บมันก็จะมีเหมือนทางเดินตรงนั้นเล็กๆเราก็จะเดินข้ามไปกันอย่างเงี้ยค่ะหรือจริงๆเราจะข้ามสายก็ได้นะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นทรายดูดนักท่องเที่ยวหลายคนจริงก็เสียชีวิตที่นี่นะคะเพราะว่าคือไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกทรายดูดลงไปทั้งตัวนะแต่เสียชีวิตเพราะว่าพอทรายดูดลงไปปุ๊บแล้วตัวเราติดเนี่ยแล้วเราออกไม่ทันเวลาน้ำขึ้นนะเราก็จะจมน้ำเสียชีวิตค่ะเนื่องจากว่าบริเวณอ่าวแห่งนี้นี่นะคะถือว่าเป็น1ในอ่าวที่มีกระแสน้ำขึ้นน้ำลงรุนแรงติด1ใน5ของโลกเลยความสูงของน้ำต่างกันถึง15 เมตรค่ะทุกคนนึกภาพผู้แสวงบุญสมัยก่อนมานะมันไม่ง่ายหรอกสะพานเนี่ยค่ะสภาพมันจะเป็นโคลนแบบนี้เลยนะแล้วการที่มันเป็นทรายดูดมันเป็นเพราะว่าพอน้ำขึ้นมันก็พัดพาตะกอนเข้ามาน้ำลงก็พัดพาตะกอนออกไปมันก็ทำให้ผืนทรายบริเวณเนี้ยมันไม่ได้เสถียรนะคะเขาเรียกว่า moving sand นะตอนนี้นะคะเราก็เดินผ่านแบบกำแพงเมืองเข้ามาแล้วนะแบบฟอร์เทรสเนี่ยนะคะเข้ามาด้านในนะโดยข้างในนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบเป็นยุคกลางแบบเมดิเวลเหมือนเดินหลุดเข้ามาในยุคกลางแบบนั้นเลยนะคะที่นี่เนี่ยนะคะก็ได้รับการเป็นมรดกโลกนะตั้งแต่ปี1979ค่ะดวงมองแซงมิเชลเนี่ยเขาเคยเป็นหลายอย่างมาตั้งแต่อดีตเลยนะโดยอันดับแรกนะก็เป็นที่อยู่ของพระเบเนดิกทีนส์นะคะแล้วก็เป็นที่ที่คนเนี่ยเขามาแสวงบุญเนาะและหลังจากนั้นเนี่ยนะคะในช่วงสงครามระหว่างฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าสงคราม100 ปีนะคะที่นี่ก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นเหมือนป้อมปราการทางทหารสังเกตว่าทำไมข้างนอกเนี่ยเป็นเหมือนกำแพงอิฐหนาต่อมาในช่วงยุคการปฏิวัติฝรั่งเศสที่นี่ก็กลายเป็นคุกค่ะทุกคนและปัจจุบันก็อย่างที่เห็นกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนถึงปีละ3.5 ล้านคนให้ถ่ายว่าที่นี่มีคนอยู่อาศัยกี่คนที่นี่นะคะมีคนอยู่อาศัยที่เป็นจำนวน 0.0000001% มีคนอยู่แค่30 คนเท่านั้นเที่ยวกับนักท่องเที่ยว 3.5 ล้านคนค่ะถนนเส้นกลางอย่างที่เห็นก็คือเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะรู้ไหมคะว่าร้านเหล่านี้มีเจ้าของแค่คนเดียวแต่เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องนั้นให้ฟังทีหลังค่ะเดี๋ยวขอเดินขึ้นไปที่มหาวิหารข้างบนก่อนไปตอน
อนนี้เรามาต่อคิวซื้อตั๋วเข้าไปที่มหาวิหารมองแซงมิเชลนะคะโดยราคาตั๋วจะประมาณ11 ยูโรอะไรนิดๆเราเห็นแบบๆนะคะที่เห็นด้านหลังนะตรงรูปปั้นตรงนู้นนะคะนี่นะคะคือเซนต์ไมเคิลนะคะเป็นรูปปั้นตัวแทนตรงนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะบนเหนือยอดของมหาวิหารมองแซงมิเชลอ่ะมันจะมีรูปปั้นปักไว้เลยข้างบนนะคือไม่ได้ทำหน้าที่เพื่อความสวยงามแต่ทำหน้าที่เป็นสายล่อฟ้าค่ะเพื่อไม่ให้ฟ้ามันผ่าลงมาที่ส่วนอื่นของวิหารแล้วทำให้เกิดความเสียหายแต่ให้ผ่าลงที่จุดนั้นจุดเดียวค่ะเราจะเข้าไปดูมหาวิหารมองแซงมิเชลศิลปะแบบโรมาเนสและโกธิกกันค่ะเดินเข้ามาในมหาวิหารนะคะโบสถ์แห่งนี้นะคะก็จะเป็นศิลปะผสมกันระหว่างโรมาเนสและก็โกธิกนะคะความเป็นโรมาเนสนะก็คือเป็นความแบบปราสาทพวกป้อมปราการสูงป้อมต่างๆนะแล้วก็กำแพงหินหนาๆค่ะในขณะที่โกธิกเนี่ยก็จะเน้นเป็นพวกกระจกสีความแบบสูงแหลมเครื่องประดับอะไรต่างๆค่ะที่นี่ก็จะสังเกตว่ามันผสมกันทั้งสองอย่างเลยเนาะเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันก่อสร้างในสมัยยุคกลางโอ้โหเป็นกิ่งก่อสร้างที่มหัศจรรย์มากเลยนะสร้างได้ใหญ่ขนาดนี้ค่ะเฮ้ยสวยมากระเบียงของมหาวิหารสวยมากเลยค่ะดูค่ะนั้นนะคะคือเซนต์ไมเคิลนะคะสายล่อฟ้าที่สวยงามจากบริเวณนี้นะคะเรามองไปเราก็จะเห็นสะพานแล้วก็จะเห็นแม่น้ำเควนนงนะคะอยู่ตรงนั้นนะคือรู้ไหมคะว่าวิหารมองแซงมิเชลเกือบจะไม่ได้เป็นเกาะแล้วนะคือเขาแทบจะสูญเสียสภาพความเป็นเกาะไปแล้วเหตุผลหลักๆก็เป็นเพราะว่ากระแสน้ำขึ้นมันรุนแรงกว่ากระแสน้ำลงทำให้มันพัดพาตะกอนจากทะเลจากแม่น้ำเนี่ยเข้ามามากมายนะคะนอกจากนั้นเนี่ยคือการก่อสร้างในบริเวณรอบๆแล้วก็ถนนที่เคยอยู่ตรงนี้แทนสะพานมันเคยเป็นถนนมาก่อนพอมีสิ่งก่อสร้างมีถนนนะมันก็ยิ่งกักตะกอนเอาไว้เยอะมากจนพื้นที่บริเวณมองแซงมิเชลเริ่มตื้นเขินทีเขาเลยบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เพราะเป็นเกาะมาตั้งแต่ยุคกลางจะมาเป็นแผ่นดินในยุคใหม่ไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เขาทำนะคะคือการรื้อถนนออกแล้วเปลี่ยนเป็นสะพานอย่างที่เราข้ามมาในปัจจุบันและที่2ก็คือสร้างเขื่อนตรงบริเวณแม่น้ำเกวนนองนะคะโดยเขื่อนเนี้ยเวลาน้ำมันลงเขาจะปล่อยน้ำผลักตะกอนมันออกไปแล้วก็ทำให้บริเวณนี้ยังกลายเป็นเกาะอยู่ค่ะนะก็นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของวิหารมองแซงมิเชลแต่หลังจากนี้นะคะเราจะเดินลงไปแล้วก็จะไปกินเมนูที่ดังที่สุดบนเกาะแห่งนี้นะคะนั่นก็คือไข่เจียวค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราดูวิวกันนิดนึงแล้วก็ลงไปข้างล่างกันค่ะฮัลโหลฮัลโหลสังเกตว่าตอนนี้น้ำมันเริ่มลงแล้วนะคะแล้วก็ลงแบบหนักด้วยนะมันแทบจะเป็นทรายหมดแล้วนะคะเห็น3 จุดตรงนั้นไหมคะเห็นไหมคนเขาเดินบนทรายกันแล้วนะแต่เราต้องไปกับไกด์เท่านั้นนะคะไม่งั้นมันก็อันตรายมากนะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าร้านอาหารที่ดังที่สุดของมองแซนมิเชลแล้วนะคะนั่นก็คือลาแมปูลาค่ะโดยร้านแห่งนี้นะคะก่อตั้งโดยผู้สามีภรรยานะคือคุณแอนเนตแล้วก็คุณวิกตอร์ปูลานะคะในปี 1888 เมนูชื่อดังของที่นี่ที่คนมาแล้วก็จะพลาดไม่ได้นะนั่นคือไข่เจียวค่ะหลายคนจะงงว่าทำไมถึงไข่เจียวคือเมนูนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงนี่แหละเวลาคนมาแสวงบุญเนี่ยนะคะน้ำลงเขาก็รีบมาแล้วพอมาถึงก็รีบกลับเขากลัวน้ำขึ้นทีนี้คุณแอนเนตก็แบบทำยังไงเราถึงจะเลี้ยงอาหารคนเหล่านี้ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งวุ่นว่าฉันต้องเตรียมแบบส่วนประกอบหลายๆอย่างเธอก็เลยบอกว่างั้นอะไข่เจียวแล้วกันแล้วทีนี้เราจะเรียกแขกเข้ามาในร้านเราได้ยังไงเอางี้ก็เดี๋ยวก่อฟืนหน้าร้านเลยก่อฟืนตั้งเตาขนาดใหญ่แล้วก็ตีไข่เจียวฟองแบบหลายๆฟองให้มันเป็นซูเฟ่คือมันแบบฟูขึ้นมานะคะแล้วก็ทำอาหารกันหน้าร้านเลยกลิ่นแล้วก็ขนาดของไข่เจียวเนี่ยนะคะมันก็ดึงดูดให้นักแสวงบุญต้องหยุดแล้วก็ต้องกินค่ะแต่100 ปีผ่านไปหลังจากที่ก่อตั้งร้านนี้คุณเอริกแวเนียนะคะซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีของที่นี่ก็ได้มาซื้อร้านลาแมปูลาไปนะคะเขาไม่ได้ซื้อแค่ร้านอาหารแต่เหมือนเอาชื่อไปด้วยเขาใช้ชื่อลาแมปูลาซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมา100 ปีเนี่ยมาก่อตั้งกลุ่มของเขาเองชื่อว่าลาแมปูลากรุ๊ปค่ะโดยในลาแมปูลากรุ๊ปเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยโรงแรม6 แห่งร้านอาหาร5 แห่งฟาสต์ฟู้ด5 แห่งแล้วก็ร้านพวกกิฟต์ช็อปอีก3 แห่งค่ะ 80% ของธุรกิจที่อยู่ในมองแซงมิเชลเป็นของคุณเอริกวาเนียค่ะที่สำคัญก็คือเขายังเอาชื่อลาแมปูลาดเนี่ยนะคะไปตั้งโรงงานคุกกี้แล้วก็บอกว่านี่คือสูตรคุกกี้ของคุณแอนเนตค่ะโดยในแต่ละปีนะคะเขาสามารถทำเงินได้กว่า30 ล้านยูโรหรือ1,000 ล้านบาทเนี่ยค่ะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะไก่เจียวที่ร้านนี้จะเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าสูตรเนี่ยดั้งเดิมมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปลองชิมกันดีกว่าค่ะไปดูราคาไข่เจียวนะคะ39 42 45 95ค่ะถูกที่สุดก็คือ 1,600 บาทค่ะเราก็ได้สั่งไข่เจียวไปแล้วเรียบร้อยนะคะสั่งแบบถูกสุดค่ะราคา 1,600 บาทอยากรู้เหมือนกันว่าไข่เจียวราคา 1,600 บาทหน้าตาเป็นยังไงแต่ก่อนที่เราจะไปกินไข่เจียวกันนะคะนี่เลยให้ดูนี่ก่อนนี่คือคุกกี้ของคุณเอริกแวนเนียร์นะคะอยู่ภายใต้แบรนด์ของลาแมปูลาดเหมือนกันนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะคุกกี้เนย1 กล่องมีประมาณเท่านี้ราคา10 ยูโรค่ะมา400 บาทนะมันไม่ใช่เป็นคุกกี้นะมันคือช็อตเบรดอ่ะมันจะเป็นแบบเนยๆเยอะๆหวานๆเปรี้ยวๆไม่ได้ไม่ดีแต่ก็ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้ไม่ดีธรรมดาค่ะขายมาแล้วค่ะเราได้ไข่เจียวมาแล้วเรียบร้อยนะคะจานใหญ่บึ้มมากเลยแล้วก็ตอนตัดนี่คือมันนุ่มมากเลยนะมันแบบมันนุ่มฟูมากเลยอ่ะแล้วก็ใหญ่มากค่ะนี่นะคะหั่นมาแล้วนะนุ่มๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะมันเป็นไข่เจียวที่ทำกับเนยเนาะแล้วก็มีแบบพวกหอมใหญ่พริกหยวกที่เห็นอันนี้ไหมคะไม่ใช่ต้นหอมนะเขาเรียกว่าเป็น grassworth ค่ะซึ่งเติบโตรอบๆมองแซนมิเชลนี่แหละแต่รสชาติมันจะมีความเค็มนะจากแบบน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ
อร่อยนะอันนี้อร่อยเนี่ยค่ะถามว่าไม่อร่อยหรือเปล่าเฮ้ยก็โอเคแต่ถามว่า1,600หรือเปล่า1,600นี่คือทัวริสต์แทรปแล้วนะคือหมายถึงว่ามันราคาแบบโอเวอร์ไพรซ์เกินไปนะคือราคามันสูงเกินไปเมื่อเทียบกับคุณภาพเป็นว่ามันน่าจะสูญเสียแบบความเป็นความอบอุ่นของสมัยแบบที่ร้านมันเปิดใหม่แล้วว่ามันเน้นการเงินมากกว่านะคะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เข้ามาอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าที่เนี่ยห้ามแชร์อาหารคือแต่ละคนต้องสั่งจานของตัวเองจะมาแชร์มาเชิญอะไรเงี้ยไม่ได้ราคาที่ตั้งก็เห็นแล้วว่าเดือดมากประมาณนึงแต่คนก็ยังเยอะอยู่นะทุกคนก็อยากมาชิมด้วยชื่อไงอย่างมินเองก็มาเพราะอยากรู้ว่าเฮ้ยเป็นยังไงถึงแม้ว่ารีวิวตอนนี้เหลือแค่ 2.5 ดาวนะราคามันเถื่อนเลยอ่ะแต่ไม่ยากแต่ไม่ใช่1,600ตอนนี้เราจะเดินทางกลับกันนะคะตอนบ่ายๆอย่างนี้นะโอ้โหนักท่องเที่ยวยิ่งเยอะมากเลยค่ะมาถึงคำถามสำคัญคือแล้วมองแซงมิเชลสำหรับมินนะถือว่าเป็นทัวริสต์แทรปไหมนะคะอย่างชาวฝรั่งเศสหลายคนที่เขาเคยมาที่นี่เมื่อแบบนานมาแล้วกลับมาเขาจะมองว่ามันค่อนข้างเสียเอกลักษณ์ของพื้นที่ไปเยอะเหมือนกันเนาะมันกลายเป็นแบบเหมือนสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านอาหารก็คือราคาแพงไปหมดนะแล้วก็มีร้านขายของที่ระลึกอะไรเต็มไปหมดประหลาดแบบเพื่อประดับแบบฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยว่ามันแล้วแต่ว่าเรามองว่าทัวริสต์แทรปมันคืออะไรเนาะคนอาจจะมองว่ามันแบบแพงหรือเปล่ามันโอเวอร์ไพรซ์หรือเปล่าอย่างเงี้ยสำหรับมินมองว่าเมื่อพื้นที่หนึ่งอ่ะมันสูญเสียเอกลักษณ์ของตัวเองไปแล้วก็ทำให้คนที่เข้ามาเยือนไม่สามารถที่จะซึมซาบกับเอกลักษณ์แบบเดิมได้หรือแบบสามารถมีประสบการณ์ที่ดีได้แล้วก็ราคาทุกอย่างก็แพงไปหมดสำหรับมินคือทัวริสต์แทรปอะค่ะสำหรับที่นี่ก็คือแล้วแต่คนจะมองแล้วว่าเป็นยังไงก็ ลองมากันได้ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับแล้วค่ะครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็รอติดตาม